สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆทุกคนวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะและตอนค่ำก็โอ้ลมพายุลมนะคะเข้ามาแรงมากลมเมื่อลมเจ้าผ่านพัดพาผู้คนให้เจอกันมองไปลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปคนที่เคยอยู่เคียงแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนลมให้เจ้าลมพัดไปยังได้กันนะลมเมื่อลมเจ้าผ่านพัดเธอนับหมื่นพันดวงสายลมเท่านั้นช่วยพัดเธอกลับมา แล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาลมเจ้าจะไหนเลยไม่เคยจะหวนลมเจ้าข้าพัดพาเธอมาได้ไหมลมเมื่อลมเจ้าผ่านพัดเธอผู้คำทักจากฉันตอนสายลมเจ้านั้นจะพัดไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้งจืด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 ลมแรงมากเลยนะทุกคนเห็นไหมโอ้แบบล้างบ้านนี้ไม่ได้เลยนะคะทางหลังบ้านตอนค่ำก็ลมหนักมากพายุลมจะเข้านะคะทุกคนลมเจ้าจะไหนเลยไม่เคยจะหวนมาลมเจ้าข้าพัดพาเธอมาได้ไหมลมเมื่อลมเจ้าผ่านพัดเธอพูดคำรักจากฉันบนสายลมเจ้านั้นจะพัดไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้งคนที่คอยตรงนี้ยังรอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้งส้มดอกไม้สวยๆไปก่อนนะคะอันนี้คือดอกเจดนะคะทุกคนดอกสีม่วงๆนี่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะแต่มันสวยงามมากนะคะขอบคุณมากนะคะพี่เพื่อนๆทุกคนที่คอยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็ลมแรงมากเลยคือข้างนอกนี่ออกไปก็น่ากลัวอยู่นะคะคือตอนกลางคืนเขาก็บอกว่าจะมีลมแรงนะคะมีคำเตือนออกมาให้เอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในบ้านนะคะ